แบรี่ชาแนลช่องนี้หมีอยากเล่าสวัสดีค่ะเนื่องจากมีเพื่อนๆหลายคนถามหาคลิปเต็มของเรื่องชายปริศนากับร่มคันใหญ่คลิปนี้แบรี่จึงทำเวอร์ชั่นเต็มของตำนานเรื่องนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันโดยเรื่องราวเหล่านี้เป็นตำนานเมืองและความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นในวันหนึ่งที่ฝนตกหนักและตอนนั้นเป็นเวลาที่ผมต้องเลิกงานพอดีแต่ช่างโชคร้ายที่วันนั้นผมลืมเอาร่มมาด้วยทำให้ต้องจำใจเดินตากฝนกลับบ้านระหว่างที่ผมเดินตัวเปียกโชกกลับบ้านอยู่นั้นผมก็สังเกตเห็นว่าที่ใต้แสงไฟริมถนนข้างหน้ามีชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเทาถือร่มคันใหญ่ยืนอยู่ชายคนนั้นส่งยิ้มมาให้ผมอย่างเป็นมิตรก่อนจะเดินมาพูดกับผมว่าเข้ามาสิครับร่มคันนี้ใหญ่พอสำหรับ2 คนจากนั้นเขาก็ยื่นร่มมาทางผมเล็กน้อยเป็นการเชื้อเชิญให้ผมเข้าไปในร่มกับเขาถ้าเป็นวันอื่นผมคงปฏิเสธอย่างสุภาพและเดินต่อไปแต่วันนั้นฝนตกหนักมากจนผมคิดว่าน่าจะเดินต่อไปไม่ไหวควรรอให้ฝนซาลงสักหน่อยจะดีกว่าผมจึงตัดสินใจก้าวเข้าไปในร่มของชายคนนั้นขณะที่ในใจก็รู้สึกขอบคุณที่เขาแบ่งปันพื้นที่ใต้ร่มคันใหญ่ให้ผมด้วยจากนั้นเราทั้งคู่ก็ยืนมองสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักบนพื้นถนนโดยที่ไม่ได้พูดจาอะไรกันอีกในขณะที่ยืนรอให้ฝนซาลงนั้นผมก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนนึกไปถึงเรื่องที่คุณย่าเคยเล่าให้ฟังเสมอเมื่อตอนที่ผมยังเป็นเด็กว่ามันมีตำนานเมืองเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าชายผู้ถือร่มเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายปริศนาที่จะมาปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนที่กำลังต้องการที่พักพิงยามฝนตกหนักคุณย่าบอกผมเสมอว่าอย่าเข้าไปใต้ร่มคันนั้นเด็ดขาดเพราะถ้าใครก็ตามได้เข้าไปใต้ร่มคันเดียวกับชายคนนั้นแล้วก็ยากที่จะเดินออกมาได้อีกเพราะหลังจากนั้นฝนและสภาพอากาศจะเลวร้ายลงกว่าเดิมมากทำให้ต้องอยู่ภายใต้ร่มของชายคนนั้นต่อไปเรื่อยๆและระหว่างนั้นคนคนนั้นก็จะรู้สึกสบายใจและรู้สึกปลอดภัยจนไม่อยากเดินออกจากใต้ร่มคันนั้นอีกเลยในระหว่างที่นึกถึงเรื่องเล่าเก่าๆของคุณย่าผมเองก็เริ่มรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกขณะที่ยืนอยู่ใต้ร่มคันนั้นก่อนจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างจนต้องรำพึงกับตัวเองว่านี่มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอเมื่อผมไม่ได้ยินเสียงฝนตกลงมากระทบบนร่มเลยทั้งที่ผมก็เห็นอยู่กับตาว่าข้างนอกนั้นฝนกำลังตกหนักมากแต่ภายในร่มที่ผมยืนอยู่กลับไม่ได้ยินเสียงลมพายุใดๆเลยและเมื่อตอนที่ผมพูดรำพึงกับตัวเองเสียงของผมก็ถูกสะท้อนกลับมาเหมือนเป็นเอ็กโคอีกด้วยในตอนนั้นเองผมก็ย้อนนึกถึงคำพูดของคุณย่าที่เคยกำชับผมเอาไว้ว่าถ้าเกิดรู้ตัวแล้วว่ากำลังอยู่ใต้ร่มของชายคนนั้นให้รีบออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าชายกลางร่มคนนั้นจะพยายามรั้งเอาไว้แค่ไหนก็ตามเมื่อคิดได้ดังนั้นจู่ๆฝนก็ตกรุนแรงขึ้นและดูเหมือนสายฝนจะเทกระหน่ำลงบนพื้นถนนอย่างหนักจนพื้นเจิ่งนองไปด้วยน้ำลมพายุก็พัดรุนแรงเสียจนทำให้สายฝนที่ตกลงมาทำมุมเฉียงไปตามแรงลมแต่อย่างไรก็ตามพื้นถนนที่อยู่ในอาณาเขตใต้ร่มกลับยังคงแห้งสนิทและผมก็ยังคงไม่รู้สึกถึงลมกระโชกรุนแรงอะไรเลยเสื้อผ้าของผมไม่กระพือไปตามแรงลมเลยแม้แต่น้อยจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆและเมื่อผมมองไปที่สายฝนที่โปรยปลายลงมาจากท้องฟ้ารอบๆตัวผมก็กลับจินตนาการว่ามันช่างดูอบอุ่นเหมือนน้ำตาของมนุษย์นี่มันแปลกเกินไปแล้วคิดได้ดังนั้นผมก็รวบรวมความกล้ากลั้นใจพูดออกมาดังๆว่าผมต้องไปแล้วครับแต่ชายคนนั้นกลับหันมาสยะยิ้มให้และพูดต่อผมมาว่า ไม่ต้องไปหรอกครับสิ้นเสียงนั้นร่มของเขาก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นราวกับว่ามันพยายามจะโอบล้อมเราทั้งคู่เอาไว้และส่วนปลายของร่มก็ดูเหมือนจะแหลมคมขึ้นอย่างน่ากลัวในตอนนั้นเองอยู่ๆสายตาของผมก็เริ่มพร่ามัวและเมื่อผมมองไปรอบๆก็เห็นว่าสายฝนกำลังเปลี่ยนเป็นสีแดงมันคือเลือดตอนนี้รอบตัวผมมีแต่ฝนเลือดในตอนนั้นเองความรู้สึกหวาดกลัวก็เข้าจู่โจมผมอย่างหนักผมรู้สึกกลัวสิ่งที่อยู่ด้านนอกนั้นจับใจทำให้ไม่อยากออกไปจากร่มของชายคนนั้นอีกต่อไป
แต่อึดใจต่อมาผมก็เริ่มมองเห็นกลุ่มคนที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝนเลือดตรงหน้าและเมื่อผมลองเพ่งมองดีๆพวกเขาก็คือครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนและคนอื่นๆที่ผมรู้จักพวกเขาทุกคนต่างก็จ้องมองมาที่ผมด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยแต่ดูเศร้าหมองอย่างประหลาดขณะที่ผมพยายามรวบรวมสติจ้องมองไปที่กลุ่มคนเหล่านั้นผมก็สังเกตเห็นว่ามีคุณย่าของผมยืนอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ผมก็รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะท่านเสียชีวิตไปหลายปีแล้วคุณย่าตะโกนใส่ผมว่าออกมาจากร่มของเขาในตอนนั้นเองราวกับว่าเสียงของคุณย่าทะลุผ่านม่านแห่งมนต์สะกดของเขาและเข้ามากระแทกโสตประสาทของผมจนกลับมามีสติอีกครั้งไม่รอช้าผมรีบวิ่งออกมาจากใต้ร่มคันนั้นโดยไม่สนใจว่าจะมีฝนเลื่อยหรืออะไรก็ตามตกลงมาใส่ตัวผมวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตด้วยความกลัวสุดขีดมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่วิ่งห่างออกมาจากจุดนั้นได้ระยะหนึ่งแล้วและเมื่อผมหันกลับไปดูก็พบว่าฝนได้หยุดตกไปแล้วไม่มีร่องรอยของฝนเลื่อยหรืออะไรก็ตามที่ดูผิดปกติพายุฝนฟ้าคะนองก่อนหน้านี้ราวกับว่าเป็นความฝันส่วนชายปริศนาผู้ถือร่มคันใหญ่คนนั้นก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรงก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆก็สามารถโดเนทให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแบรี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักของเพื่อนๆทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้แบรี่ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ